คอนกรีตครับวันนี้ร่มแห้งขนาดนี้ครับเลยทางไปหน้าครับกำลังเห็ดทางคอนกรีตครับนี่ลมแรงเป็นจะได้ครับออกมาหน้าครับจากเจอเขาแล้วเนาะคอนกรีตครับ2 โล 800 เมตรครับทางเขาหน้าครับล่มไม่ตกขวางทางครับโอ้วันนี้ร่มแห้งครับปลาอย่างครับตอนนี้ในส่วนยางครับโอ้มื้อนี้ร่มคักครับร่มหนาหนาวตอนรับปีใหม่แล้วครับเนี่ยปลายยางที่ยังสีหักนี่ครับร่มแห้งลาย